ล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมรัสเซียออกมาเตือนกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับว่าอย่าคิดทำลายกฎหมายระหว่างประเทศกับการนำกำไรจากสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งเอาไว้เนี่ยไปให้ยูเครนเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบนะครับคือก่อนหน้านี้โจเซฟบอเรลผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของสหภาพยุโรปเนี่ยได้เสนอต่อสหภาพยุโรปเกี่ยวกับการนำรายได้ 90%จากสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งอยู่เนี่ยไปจัดหาอาวุธให้กับยูเครนแล้วก็ส่วนที่เหลืออีก 10% เนี่ยโอนเข้าไปยังงบประมาณของสหภาพยุโรปเพื่อนำไปใช้สนับสนุนอุตสาหกรรมกลาโหมของยูเครนซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐมนตรีต่างประเทศสหภาพยุโรปส่วนใหญ่ประเด็นนี้เองเนี่ยครับก็จะมีการกำหนดหารือกันในการประชุมสุดยอดที่เบลเยียมในหลายสัปดาห์ล่าสุดนั้นดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียครับก็ส่งเสียงเตือนไปถึงสหภาพยุโรปผ่านการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าผลแห่งความหายนะเนี่ยจะเป็นก้าวไปสู่การทำลายรากฐานของกฎหมายยุโรปและกฎหมายระหว่างประเทศโดยผู้ที่กำหนดนโยบายของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยทราบดีอยู่แล้วถึงความเสียหายจากการตัดสินใจดังกล่าวที่เกิดขึ้นและอาจส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ของพวกเขารวมถึงจะทำให้เกิดข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับการหลักการคุ้มกันทรัพย์สินของสหภาพยุโรปด้วยนอกจากนี้เนี่ยปัจจัยอีกประการหนึ่งควรคำนึงถึงว่าบุคคลและประเทศที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนี้จะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมายแม้ในอีกหลายสิบปีข้างหน้าก็ตามไม่นานหลังจากมีความขัดแย้งในยูเครนเนี่ยครับคุณผู้ชมประเทศตะวันตกเนี่ยบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียโดยมีการแช่แข็งเงินสำรองในสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับเอาไว้เนี่ยในปี 2023 ในปีเดียวเนี่ยมันออกดอกออกผลเนี่ยคุณผู้ชม 44,000 ล้านยูโรครับขอไป 4,400 ล้านยูโรด้วยกันทั้งนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่ตะวันตกบางส่วนนั้นเนี่ยก็พยายามสนับสนุนให้ยึดเงินเอากำไรตรงนี้แหละครับ 4,400 ล้านยูโรเนี่ยโอนไปให้ยูเครนในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญผู้กำหนดนโยบายหลายคนยอมรับว่าการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยครับมันจะขาดเหตุผลทางกฎหมายมาสนับสนุนและรัสเซียก็เตือนหลายครั้งแล้วว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงนั้นเนี่ยมันจะถูกตอบสนองจากรัสเซียเนี่ยอย่างจริงจังด้วยครับนอกจากนี้นะคะก่อนหน้านี้ผู้นำฝรั่งเศสอย่างเอมานูเอล มาครงนะคะที่ประกาศชัดเจนว่าฝรั่งเศสนั้นจะไม่ตัดความเป็นไปได้กรณีที่ชาติตะวันตกจะถูกส่งเข้าไปช่วยเหลือทหารยูเครนในการปฏิบัติการสู้รบกับทางด้านของรัสเซียแม้ว่าชาติสมาชิกของนาโต้หลายชาติออกมาปฏิเสธเองก็ตามแต่ประเด็นเรื่องนี้นะคะเซอร์เกย์ นาริชกินผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียแถลงการบอกว่าวันนี้ฝรั่งเศสกำลังหาทางส่งทหารสูงสุด2,000 นายเข้าไปยังยูเครนแล้วก็สอดคล้องกันว่าก่อนหน้านี้กองทัพรัสเซียเจ้าหน้าที่หลายคนเคยเปิดเผยมาแล้วว่าจริงๆแล้วมีทหารรับจ้างฝรั่งเศสร่วมสู้รบกับกองกำลังของยูเครนมาก่อนหน้านี้อย่างเช่นช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมรัสเซียบอกว่ามีชาวต่างชาติมากกว่า60 คนแล้วส่วนใหญ่เป็นพลเมืองชาวฝรั่งเศสถูกสังหารในการปฏิบัติการโจมตีณจุดรวมตัวชั่วคราวของนักรบต่างชาติทางด้านของเซอร์เกย์ นาริชกินบอกว่าความสูญเสียที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันอาจจะกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปแล้วอาจจะทำให้เกิดการประท้วงเกิดเรื่องของการพูดคุยหรือว่าการหารือที่มันน้อยลงไปด้วยนอกจากนี้รัฐบาลของฝรั่งเศสกำลังปกปิดข้อมูลที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันนะคะผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ นาริชกินบอกว่ากองทัพฝรั่งเศสมีความกังวลเกี่ยวกับแผนของรัฐบาลที่จะมีการส่งกองกำลังเข้าไปที่ยูเครนโดยมองว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนี้อาจจะยากถ้าเกิดมีการดำเนินการไปโดยที่ไม่ให้รัสเซียนั้นสังเกตเห็นได้ซึ่งก็สอดคล้องกันนะคะกับก่อนหน้านี้ประธานคณะเสนาธิการทหารฝรั่งเศสบอกว่าฝรั่งเศสเองเตรียมพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสู้รบและก็เตรียมพร้อมกับการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆค่ะเรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่อเล็กเซย์ กอนซาเรนโกสสอาวุโสของยูเครนเนี่ยโพสต์ข้อความลงช่องเทเลแกรมนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยได้ติดต่อกับแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงผู้นำของฝรั่งเศสแล้วแหล่งข่าวคนนี้แหละบอกกับเขาเนี่ยนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยถึงการส่งทหารยุโรปเนี่ยไปยังชายแดนเบลารุสเพื่อไปเปลี่ยนให้กองทัพยูเครนที่ประจำการอยู่ที่นั่นเนี่ยเคลื่อนออกไปยังจุดอื่นนะครับเพื่อไปเสริมความแข็งแกร่งให้แนวรบด้านตะวันออกและทางตอนใต้ของประเทศกอนซาเรนโกระบุว่าแหล่งข่าวได้บอกว่าผู้นำฝรั่งเศสตั้งใจมากที่จะส่งทหารไปยังยูเครนแต่จำนวนทหารยังคงอยู่ในระหว่างการหารือกันอยู่ทั้งนี้เนี่ยการจัดตั้งกองกำลังฝรั่งเศสต้องการสร้างแนวร่วมพันธมิตรที่รวมไปถึงโปแลนด์และก็รัฐของประเทศบอลติกแต่เยอรมนีเนี่ยไม่เข้าร่วมในเรื่องนี้นอกจากนี้มาครงนั้นยังต้องการสร้างฐานความร่วมกับสำหรับการฝึกอบรมบุคลากรทางทหารและการผลิตกระสุนปืนใหญ่ในยูเครนด้วยซึ่งก็มีสถานที่อยู่2 แห่งทางตะวันตกของยูเครนซึ่งอยู่ในการพิจารณาถึง
การตั้งฐานตามวัตถุประสงค์นี้อย่างไรก็ดีในขณะที่กอนซาเลสก็ได้ระบุถึงจุดประสงค์ของฝรั่งเศสเนี่ยครับว่าที่จะส่งทหารมาประจำชายแดนเบลารุสนั้นเนี่ยทางด้านดมิโตรคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนก็ได้ออกมากล่าวว่ายูเครนเนี่ยไม่ต้องการกองกำลังนาโต้ในดินแดนของตนเพื่อเอาชนะรัสเซียคำพูดของมาครงถูกตีความไปผิดปฏิกิริยาของผู้นำยุโรปที่ออกมาแถลงยืนยันว่าพวกเขาไม่มีแผนส่งทหารไปยังยูเครนนั้นถือเป็นความตื่นตระหนกของพวกเขามาครงเพียงแต่แค่ต้องการจะบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะมีการฝึกทหารยูเครนโดยตรงภายในประเทศยูเครนก็เท่านั้นไม่ใช่ที่นอกประเทศอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ซึ่งสิ่งที่ยูเครนกำลังต้องการจากพันธมิตรต่างประเทศก็คืออาวุธโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือโดรนไม่ใช่กำลังคนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือสสคนนี้ก็บอกว่าคนใกล้ชิดมาครงบอกจะส่งทหารมาช่วยเลยนะมาช่วยประจำการเลยแต่ทางด้านในส่วนของดมิโตรคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศบอกมาครงไม่ได้ต้องการส่งทหารมาช่วยในการรบแต่จะมาช่วยในการฝึกเท่านั้นตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้ทางด้านสสยูเครนบอกตัวเองงงว่าตกลงเนี่ยจะอะไรกันแน่จะเอาอย่างไรกันแน่แต่สิ่งที่ยูเครนต้องการตอนนี้ก็คือโดรนแล้วก็เรื่องของอาวุธนะคะอีกประเด็นเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการอนุมัติแพ็กเกจช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับทางด้านของยูเครนเนี่ยตอนนี้หลายคนมองว่าเงินจำนวนนี้มันอาจจะไม่เพียงพอก็มีการเร่งแล้วก็กดดันให้สภาคองเกรสในการอนุมัติแพ็กเกจช่วยเหลือยูเครนที่มันยังคงค้างคาอยู่ล่าสุดนี้นะคะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเจค ซัลลิแวนได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องของการอนุมัติบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นการพูดคุยงบประมาณในการช่วยเหลือยูเครนที่มันค้างคาอยู่ที่สภาคองเกรสดูเหมือนว่าจะถูกเตะถ่วงนานเกินไปและดูเหมือนว่าหลายอย่างเนี่ยจะทำให้ยูเครนนั้นประสบปัญหาทั้งเรื่องของการขาดแคลนกระสุนอย่างรุนแรงวันนี้ทุกคนรู้ยูเครนเองก็รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่แต่ที่สุดแล้วเนี่ยกำลังพยายามทำทุกอย่างให้มันลุล่วงอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ยังมีการเน้นย้ำจุดยืนด้วยนะคะว่าณวันนี้เองเนี่ยเขามั่นใจว่าจะสามารถปลดล็อกจำนวนเงินดังกล่าวแล้วงบประมาณดังกล่าวแล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถทำให้งบประมาณตรงนี้ผ่านแล้วก็ส่งไปช่วยเหลือแก่ยูเครนได้ขณะที่ดมิโตรคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนแสดงความผิดหวังต่อความไม่แน่นอนที่ทางการสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้มีการตกลงเรื่องของแพ็กเกจความช่วยเหลือหรือว่างบประมาณที่จะช่วยให้กับทางด้านของยูเครนสอดคล้องกันค่ะกับการที่เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเนี่ยไปพบปะพูดคุยกับลินซี่ เกรแฮมวุฒิสภาของสหรัฐแล้วเขาก็มองเลยว่าการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของสภาคองเกรสมันเป็นสิ่งที่สำคัญมันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับทางยูเครนส่วนลินซี่ เกรแฮมเนี่ยก็พูดถึงข้อเสนอของโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้านี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเคยออกมาแถลงนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องว่าหลังจากนี้ไปถ้าเขาเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาเงินช่วยเหลือต่างประเทศใดๆก็ตามเนี่ยควรจะต้องให้มีการจัดให้ในฐานะเงินกู้ปราศจากดอกเบี้ยซึ่งลินเซ่เนี่ยเขาก็มองแบบนี้ว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นการปลดล็อกหรือว่าเป็นพิมพ์เขียวใหม่เส้นทางใหม่ในการที่จะช่วยเหลือยูเครนหรือว่าประเทศอื่นๆเองก็ตามค่ะนี่แหละครับจากสิ่งที่เจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนั้นเนี่ยออกมาบอกยอมรับนะฮะว่าไม่รู้เงินก้อนใหม่เนี่ยจะช่วยยูเครนเนี่ยมาเมื่อไหร่มันก็สอดคล้องกับที่ทางด้านพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนทากอนเนี่ยครับก็บอกว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยยังคงมุ่งมั่นในการมอบการสนับสนุนให้กับยูเครนด้วยการจัดหาทรัพยากรที่จำเป็นเพื่อเผชิญหน้าและต้านทานรัสเซียนะครับยืนยันว่าสหรัฐนั้นเนี่ยจะไม่มีทางปล่อยให้ยูเครนเนี่ยล่มสลายโดยเด็ดขาดแต่ลอยออสตินนั้นก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเนี่ยส่งเงินสนับสนุนยูเครนเนี่ยให้ได้เมื่อไหร่เช่นเดียวกับทางด้านพลอากาศเอกชาญบราวน์จูเนียร์ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมสหรัฐก็บอกว่าการมอบสนับสนุนและช่วยเหลือยูเครนมีแต่จะยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับองค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องให้กับสหรัฐและยุโรปทั่วทั้งโลกนะครับในขณะที่ทางด้านวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนยังคงเรียกร้องให้สภาคองเกรสสหรัฐผ่านกฎหมายงบประมาณความช่วยเหลือฉบับใหม่รวมถึงงบประมาณ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 2.16 ล้านบาทเพื่อให้การสนับสนุนให้กับยูเครนทั้งนี้ทางด้านพลเอกลอยออสตินนั้นเปิดเผยนะครับว่าการประเมินจากความมั่นคงของหน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ยก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยทุ่มงบประมาณในการสู้รบกับยูเครนไปแล้วเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยราวๆเนี่ย 211,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 7.6 ล้านบาทแล้วก็บอกว่าสูญเสียทหารทั้งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บรวมกันเนี่ยครับกว่า 315,000 นายเรือรบของรัสเซียทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่รวมแล้วเนี่ยก็สูญเสียไปแล้วกว่า20 ลำด้วยกันครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ